นับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone ดูช่อง HD ต้องกล่อง GMMZ HD Slim ปืนรักปืนรักปืนไม่ได้แล้วคนที่ปืนต้องรักอะคือฝุ่นโหกูก็นึกว่าจะจูบกันนี่กูลุ้นจิกหมอนไม่หมดแล้วเนี่ยนี่เสื้อกูเว้ยมึงดึงจนย้วยละ เฮ้ยกูขอโทษกูไม่รู้กูเพลินเกินขอโทษทีเอาปืนมาเมื่อกี้มึงจะพูดอะไรนะรักปืนบ้างไหมคือว่า ตอนนั้นน่ะที่มึงตอนไหนวะตอนนั้นน่ะที่มึงเคยบอกกูอ่ะมันนานมาแล้วอ่ะมึงเคยแบบมึงจะนี่มึงพูดวกพูดไม่รู้เรื่องปะเป็นไรวะมึงเคยพูดเรื่องมึงจะพูดอะไรของมึงเนี่ยวกไปวนมางงมะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมึงไปหาอะไรกูกินดีกว่ากูหิวแล้วนะกูใช้ผมเองได้เยอะๆนะทำอะไรให้กินอ่ะนี่ไงเดี๋ยวกูทำผักใส่กุ้งเยอะให้มึงไม่ชอบกินผักสดนี่ถ้าผักจะเยอะขนาดเนี้ยคงไม่มีที่สำหรับกุ้งกูแล้วแหละมีอะไรอย่างอื่นกินไหมอ่ะเฮ้ยอันนี้พี่ซื้อมาฝากตอนไปเที่ยวเกาหลีนี่ไม่กินเหรองั้นขอนะต้มน้ำให้หน่อยดิไม่ต้องเลยกินแต่ของแบบนี้บ่อยๆอ่ะมันไม่ดีนะเว้ยผงชูรสมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวกูทำผักใส่กุ้งให้แป๊บเดียวมึงอ่ะไม่ต้องเลยรู้จักกันมาตั้งนานมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูไม่กินผักอ่ะมึงเปลี่ยนกูไม่ได้หรอกต้มน้ำให้หน่อยไม่ต้มน้ำให้หน่อยไม่ต้มใช่ไหมงั้นกูจะกินดิบๆก็ได้ได้เดี๋ยวกูต้มให้เอาน้ำไม่ต้องเยอะมากนะกินแต่ของแบบเนี้ยเป็นไรไปนะเว้ยกูไม่สนใจแน่รสนี้อร่อยกูกินทุกเช้าเลยรีบไปต้มแต่เนี่ยกูเอาไปส่งให้ที่ออฟฟิศทุกเช้าก็ไม่เคยกินเลยนะเว้ยป้าใครบอกป้าแม่บ้านบอกมึงก็มันไม่อร่อยเลยอ่ะกินของไม่อร่อยอ่ะสู้ไม่กินเลยดีกว่ากูยอมหมดตายเลยอ่ะกินก่อนเดี๋ยวต้มบะหมี่ให้กินไม่กินไม่กินไม่กินพิซซ่ามาส่งครับสงสัยส่งผิดบ้านวะไม่ผิดหรอกกูสั่งเองอะมึงอะกินแต่ของไม่ดีแบบเนี้ยแล้วเนี่ยมึงอะตากฝนมากินยาแก้ไข้กันมาด้วยนะเว้ยรู้แล้วแจงน้องวินมาแล้วว่ะปั่มกินต่อหน่อยดิกูต้องรีบไปเคลียร์งานเอาเฮ้ยแล้วชุดมึงอะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเจอกันนะมึงขอบใจมาก
เออพี่หมูผมกลับแล้วพี่ เอ้าทำไมกลับแล้วอ่ะ สาวไม่ชวนกินบุฟเฟ่อะฮะ วันนี้ไม่เห็นโทรมาเลยพี่สงสัยเขางานยุ่งมั้ง เป็นไงบ้างแก โทรติดไหมโทรติด ติดตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ไม่มีคนรับสายเลยเนี่ย ฉันโทรจนมือหงิกแล้วอ๋อปกติไม่ใช่คนไม่รับโทรศัพท์นะก็ใช่อะสิแกเฮ้ยแจงนะแจง ไปไหนก็น่าจะบอกกันบ้าง แจง แจง เฮ้ยแจง แจง แจง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิแจง แจง เป็นอะไรทำไมไม่ยอมบอกกันวะ เรามาไกลกว่านี้ก็ดีเหลือเกินขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง นี่เราอยู่โรงพยาบาลเหรอ นี่กูคงหน้าสดอยู่สินะ ตื่นแล้วเหรอครับ ค่ะหมอ เป็นยังไงบ้างครับ เอาแมสออกได้แล้วมั้งคะหมอ ผมกลัวคนไข้จะติดหวัดนะครับ แต่จริงๆผมก็หายแล้วล่ะ เดี๋ยวว่าจะเอาออกละกลัวพยาบาลคิดถึงหน้าหล่อๆของหมอ ค่ะ นั้นรีบไปเถอะนะคะ สาวๆรออยู่ งั้นเดี๋ยวขอเช็ดตัวคนไข้ก่อนนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ หลงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย คุณหมอ ตามหาห้องผู้ป่วยเหรอครับ ครับ ห้องคุณเจนจิราห้องไหนครับ อ๋อญาติคุณเจนจิราคนที่สวยๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่ญาติครับผม ไม่ใช่ญาติ งั้นคงจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่คุณเจนจิราฝากโทรลางานวันก่อนใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่ครับ ห้องไหนครับ พอดีผมเอาของจากที่บ้านมาให้อะครับ บ้านเดียวกันด้วย อ๋อ เด็กที่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย ไม่คิดจะมองกูเป็นแฟนหน่อยเหรอวะ หรือว่าจะเป็น อ๋อ เพื่อนใช่ไหมครับ ครับ ห้องไหนครับ ทางด้านนี้เลยครับ เดินไปเลี้ยวซ้ายนะครับ อ๋อ แล้วเพื่อนผมเขาเป็นอะไรอะครับ ต้องรอผลวินิจฉัยจากหมอเจ้าของไข้นะครับ
เฮ้ย ของใช้ส่วนตัว ส่วนอ้วกที่บ้านอ่ะ กูเช็ดให้แล้ว ไม่ต้องห่วง ขอบใจมากเลยนะเว้ยซาบซึ้งว่ะเครื่องสำอางอ่ะ อยู่โรงพยาบาลต้องแต่งด้วยเหรอวะ ว่ะไม่เอาก็ได้มึงกูหิวอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เอาอาหารเช้ามาให้มั้ง มึงก็รู้อาหารที่โรงพยาบาลอ่ะเป็นยังไงกูอยากกินอะไรอร่อยอ่ะ อะไรอร่อยของมึงอ่ะ ก็อ้วกหมดแล้วนี่ ไม่เห็นเลยไง ถ้าตอนนี้นะเว้ยกูได้กินปลาต้องโกะจิ้มนมเจ้าประจำอ่ะชีวิตกูคงจะมีความสุขมากเลยนะเว้ย นี่มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย แล้วปลาท่องโกะนะเว้ยยิ่งของไม่ดี เคยบอกแล้วไงแล้วร้านนั้นนะ ใช้น้ำมันเก่าทอด มีแต่สารก่อมะเร็ง แต่มันกรอบอร่อยจริงๆนะ ไปซื้อให้หน่อยเถอะ เดี๋ยวหมอก็ด่าหรอก หมอคนนี้ไม่ด่าหรอกเขาอารมณ์ดีจะตายนะ คำเนี้ยใช้บ่อยแล้ว การ์ดเนี้ยใช้ได้ครั้งเดียวโอเคปะไม่ตามใจแล้ว เอางี้เลยเหรอวะ ก็ได้ แต่ครั้งนี้ไม่นับนะ มึงอย่าขี่จักรยานไปนะเดี๋ยวร้านมันปิดอ่ะ ไล่กูไปไงวะ เฮ้ยน้องปกติแจงนั่งแบบนี้ทุกวันปะเนี่ยอะไรนะ ปกติแจงนั่งแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าทุกวันเลยพี่ทำไมอ่ะเฮ้ยขับเร็วจังวะผมก็ขับปกติของผมอย่างเงี้ยอยู่แล้วพี่ใจเย็นอีกไกลปะวะนี่ไงข้างหน้าก็โรงพยาบาลแล้วโอ้โหรักปาตังโกยิ่งกว่าชีวิตตัวเองนะพี่ทำอย่างเงี้ยไม่คิดแค่เพื่อนละมั้งซื้อปลาต้องโกะแล้วซื้อนมข้นมาปะเนี่ย คนป่วยไม่อนุญาตให้ทานนะครับ คุณเจนจิรา ค่ะ จริงๆหายได้ถ้าคุณเชื่อหมอ เชื่อค่ะ หมอให้แจงทำอะไรแจงทำทุกอย่างเลยค่ะ ยิ่งของที่ญาติซื้อมาให้ ไม่ใช่ เนี่ย ญาติครับ หมอที่ดูแลไข้เพื่อนผมอะครับ เขาเป็นเกย์ใช่ไหมครับ